ตัดแต่งต้นบอนไซนี่แหละครับมาใช้ด้วยในการจัดสวนถาดนะครับนี้ผมก็สมมุติเป็นบริเวณตรงกลางนี่จะเป็นลำธารนะฮะเป็นลำธารน้ำไหลนะครับสวัสดีครับพบกับบอนไซสเตชันครับวันนี้อยู่ในสถานีเวิร์กช็อปสเตชันวันนี้ผมจะมาทำการจัดสวนถาดนะครับสวนถาดเป็นการจำลองทิวทัศน์ให้เหมือนกับธรรมชาตินะครับซึ่งต่างจากสวนป่านะครับสวนป่าจะใช้ไม้เป็นแต่ละต้นสวนถาดจะมีองค์ประกอบเป็นหินและองค์ประกอบต่างๆมาร่วมกับต้นไม้ให้เหมือนกับธรรมชาติขั้นตอนเป็นอย่างไรติดตามมาครับอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดสวนถาดนะครับอย่างแรกก็จะต้องมีถาดนะขนาดก็ตามความเหมาะสมนะฮะหรือตามความต้องการของผู้สร้างนะครับสวนถาดจำเป็นต้องมีถาดบางนะครับถาดจะไม่หนามากนะครับถ้าถาดหนามากเนี่ยเวลาจัดสวนถาดแล้วต้นไม้หรืออะไรเนี่ยจะดูไม่ค่อยเด่นนะครับเราจึงจำเป็นต้องใช้ถาดที่ค่อนข้างบางนะครับขนาดตามความต้องการนะครับหินนะฮะในที่นี้ผมจะใช้หินเป็นองค์ประกอบในการจัดสวนถาดนะครับเป็นการช่วยส่งเสริมต้นไม้ด้วยนะครับต้นไม้ที่เราใช้ผมใช้เป็นต้นม่วงเจริญนะครับซึ่งตัดแต่งตุ้มมาแล้วนะฮะหินที่ใช้ในการจัดสวนถาดแล้วแต่ปริมาณแล้วแต่ความเหมาะสมแล้วแต่รูปแบบที่เราออกแบบนะครับแต่ว่าหินเนี่ยจะต้องมีลักษณะที่ใกล้เคียงกันหรือคล้ายกันนะครับมาช่วยในการจัดนะครับส่วนจะใช้หินกี่ก้อนหรือต้นไม้กี่ต้นก็แล้วแต่ความเหมาะสมหรือตามรูปแบบที่ผู้สร้างออกแบบมานะครับเมื่อเราได้ถาดมาแล้วนะครับผมใช้ปูนซีเมนต์นะครับเพื่อทำให้หินเนี่ยอยู่ตัวนะครับก็ต้องทำให้ปูนแห้งก่อนนะฮะแห้งนี่ผมทำเมื่อวานนี้นะครับก็ใช้เวลาประมาณ24 ชั่วโมงตอนนี้หินกับปูนก็เซ็ตตัวแห้งแล้วนะครับแข็งแรงดีแล้วส่วนหินบางก้อนที่เล็กๆที่เราวางไว้บนหน้าดินหรืออะไรพวกนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ปูนซีเมนต์นะครับอันนี้เป็นรูปแบบที่ผมออกแบบเอาไว้แล้วนะครับเมื่อเราทำปูนกับหินแล้วก็กระถางเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับวันนี้เริ่มงานก้นกระถางก็จำเป็นต้องใช้ลวดตะข่ายเหมือนเดิมนะครับอุดก้นกระถางไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ดินไหลลงไปนะฮะนี้ผมทำเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมรองพื้นด้วยวัสดุปลูกสูตรหนึ่งที่ผมทำมาสำหรับปลูกบอนไซนะครับแล้วก็มีจำหน่ายด้วยนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ตามด้านล่างนี้ครับเมื่อเราเตรียมดินแล้วนะครับก็นำต้นไม้มาวางนะครับอันนี้ผมออกแบบเอาไว้แล้วนะฮะสำหรับต้นไม้ที่มาจัดสวนถาดในนี้นะครับก็เป็นต้นม่วงเจริญนะครับนี้ผมคัดต้นไม้เอาไว้แล้วตั้งแต่เมื่อวานนะครับแล้วก็ออกแบบคร่าวๆไว้แล้วคราวนี้การจัดเนี่ยนะครับมันจำเป็นต้องมีอันนี้เป็นการวางคร่าวๆนะครับจำเป็นต้องมีระดับนะฮะจำเป็นต้องมีระดับครับเราต้องจำเป็นต้องให้มีความสูงต่ำนะครับถ้าเราใช้พื้นที่ที่มันเท่ากันเลยพื้นที่ที่เสมอกันเลยมันจะดูไม่ธรรมชาตินะครับจะดูไม่ค่อยน่าสนใจนะฮะผมใช้หินเป็นฉากหลังนะครับแล้วก็เอาต้นไม้ครับเป็นตัวสร้างจุดเด่นสร้างความเขียวครับเหมือนกันนะครับเหมือนเดิมการทำบอนไซหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือจัดสวนถาดเนี่ยจำเป็นต้องมีหน้าไม้เหมือนกับการทำบอนไซนะครับก็ใช้หลักการในการทำบอนไซเนี่ยนะตัดแต่งต้นบอนไซนี่แหละครับมาใช้ด้วยในการจัดสวนถาดนะครับ
รูปทรงผมตัดคร่าวๆเอาไว้นะครับ แต่จำเป็นต้องมาตัดแต่งอีกครั้งหนึ่งเมื่อวางต้นไม้ลงไป แล้วก็ดูกันตามความเหมาะสมครับอันนี้อยู่ที่การวางต่างๆพวกนี้นะครับอยู่ที่เราจะออกแบบนะครับอยู่ที่ผู้สร้างจะออกแบบองค์ประกอบในการจัดสวนถาดเนี่ยก็จะมีอยู่หลายอย่างนะครับอาจจะมีศาลามีตุ๊กตารูปคนรูปสัตว์ หรือสะพานหินเจดีย์อะไรพวกนี้นะครับเป็นองค์ประกอบเป็นในการเล่าเรื่องราวนะครับอันนี้มันเหมือนเราเล่าเรื่องราวในการในผลงานของเรานะครับเพื่อนำเสนอให้กับผู้ชมนะครับเหมือนกับเราสร้างงานศิลปะหรือเล่าเรื่องนะฮะอันนี้ผมก็เหมือนประมาณว่านี้อยู่ประมาณสวนถาดนี้อยู่ประมาณเชิงเขานะครับอยู่ที่เชิงเขาแล้วก็มีพันไม้มีหินเป็นองค์ประกอบนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นอิสระนะครับอยู่ที่ว่าท่านใดจะสร้างอย่างไรนะครับอันนี้ไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวนะฮะการวางต้นไม้หรืออะไรเนี่ยอยู่ตามความเหมาะสมนะครับส่วนผมจะใช้ในหลักการที่ว่ามันจะต้องมีจุดเด่นหลักนะครับบริเวณนี้จุดเด่นรองนะครับก็อันตรงนี้เราก็จะเน้นเป็นต้นไม้กับหินที่ก้อนใหญ่หน่อยนะครับอันนี้ผมจะให้ต้นไม้มีลักษณะเด่นผมก็เลยใช้ก้อนหินเป็นแบ็กกราวด์นะครับเราอาจจะใช้ก้อนหินวางอยู่ด้านหน้าหรือด้านข้างอะไรก็ได้นะครับอันนี้อยู่ที่จินตนาการของผู้สร้างนะครับผมจะทำระดับของต้นไม้นะครับให้อยู่คนละระดับกันพื้นที่นะฮะมีความสูงต่ำครับการจัดนะครับจะสังเกตว่าดินนะฮะดินของผมเนี่ยจะต่ำกว่าขอบกระถางนะครับขอบกระถางเนี่ยถึงผมจะทำนูนอย่างไรก็แล้วแต่นะครับผมจะเติมดินให้นูนอย่างไรก็แล้วแต่ตรงเนี้ยจะมีขอบกระถางนะฮะมีช่องว่างอยู่เวลาเรารดน้ำเนี่ยน้ำจะได้ไม่ไหลออกนอกกระถางไม่เปรอะนะครับอย่างแรกคือน้ำเนี่ยจะลงแต่ในกระถางนะฮะเวลาเรารดน้ำลงมาเนี่ยเขาจะลงมานะฮะน้ำก็จะไม่ล้นออกมานอกกระถางนะฮะก็จะทำให้รดน้ำได้ชุ่มด้วยนะครับเพราะว่าถ้าบางครั้งถ้าเราเติมดินพูนเสมอปากรดน้ำเนี่ยน้ำจะออกอย่างเดียวนะครับในกระถางก็จะไม่ได้น้ำนะครับก็อาจจะทำให้ต้นไม้เนี่ยได้น้ำไม่เพียงพอนะครับตอนนี้ผมได้วางรูปแบบคร่าวๆของต้นไม้เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปผมก็จะวางหินนะครับหินที่ใช้นะครับก็จะเป็นหินที่มีลักษณะคล้ายๆกันสีใกล้เคียงกันหรือชนิดเดียวกันนะครับแต่ถ้าหาไม่ได้ก็เอาหินที่ใกล้เคียงกันนะครับหินที่มีสีหรือลักษณะรูปประพันธ์สันฐานคล้ายๆกันนะครับผมก็จะสมมุติอีกนะครับว่าบริเวณนี้เดี๋ยวผมจะโรยหินนะครับโรยหินเป็นตัวแทนของน้ำนะครับเป็นตัวแทนของน้ำนะฮะซึ่งเราจะใช้มอสแปะอีกนะครับถ้ามีมอสนะครับก็ใช้มอสแปะช่วยได้เพิ่มความเขียวขจีอีกนะครับก็จะค่อยๆวางหินก่อนนะครับดูกันตามความเหมาะสมนะครับอันนี้แล้วแต่จินตนาการของผู้สร้างนะครับนี้ผมก็สมมุติเป็นบริเวณตรงกลางนี่จะเป็นลำธารนะฮะเป็นลำธารน้ำไหลนะครับหินที่เราวางชุดหลังนะครับหินที่เราวางชุดหลังเมื่อวางอยู่ตัวแล้วนะครับเราก็อาจจะใช้ปูนช่วยประสานอีกทีหนึ่งนะครับหินพวกนี้เขาก็จะไม่ขยับนะฮะเราใช้ปูน
ปูนผสมทรายนะครับหรือถ้าปริมาณไม่เยอะก็ใช้ปูนอย่างเดียวเลยก็ได้นะฮะผสมน้ำครับอันนี้ผมวางรูปแบบคร่าวๆไว้แบบนี้นะครับหินพวกนี้นะฮะผมคัดมาแล้วนะครับมันก็เลยดูเหมือนทำงานได้ง่ายนะฮะจริงๆก็ผ่านการเลือกสรรมาแล้วนะฮะมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสวนถาดนะครับคร่าวๆคราวนี้เราก็มาตัดแต่งต้นไม้นะครับให้มีรูปทรงที่ชัดเจนหรือต้องการเปิดส่วนใดก็มาตัดแต่งอีกทีหนึ่งนะฮะตามความเหมาะสมต้นม่วงเจริญนะครับจะเป็นพันไม้ที่จัดสวนถาดเหมาะนะฮะเพราะว่าใบเขาเล็กตัวนี้จะเป็นม่วงเจริญตัวใบแคระเลยนะครับเขาจะมีดอกสีม่วงนะครับแล้วก็ออกดอกทั้งปีนะครับแล้วก็ชอบน้ำนะครับการดูแลสวนถาดนะครับก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้หรือบอนไซทั่วๆไปนะครับคือจำเป็นต้องโดนแดดนะฮะจำเป็นต้องมีแดดแล้วก็ถ้าเราไว้ในบ้านนะครับก็ 4-5 วันนะครับนำมาโดนแดดครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็รดน้ำการรดน้ำเนี่ยต้องรดให้น้ำไหลออกนอกก้นกระถางเลยนะครับถ้าโดยทั่วๆไปเนี่ยเราจะเข้าใจผิดใช้ฟอกกี้มาฉีดพวกนี้นะครับฟอกกี้น้ำจะไม่เพียงพอนะครับน้ำไม่เพียงพอแน่ๆนะฮะก็จะทำให้ต้นไม้ตายได้นะครับซึ่งต้นไม้ในสวนถาดก็เหมือนต้นไม้ประดับทั่วๆไปนะครับที่ต้องการแสงแดดนะครับต้องการน้ำที่เพียงพอนะฮะเหมือนการเลี้ยงต้นไม้ทั่วไปเลยนะครับอยู่ในห้องแอร์ได้นะครับเราก็สามารถนำไปตั้งโชว์ในบ้านได้ในที่ทำงานหรือสถานที่ในบ้านเนี่ยวางได้นะครับแต่ว่าต้องออกมาโดนแดดนะครับ 4-5 วันมาโดนแดดสัก1วันเต็มวันเลยนะครับสักครั้งหนึ่งนะฮะการใส่ปุ๋ยนะฮะผมก็จะใช้ปุ๋ยละลายช้านะครับสูตร3 เดือนนี่แหละครับก็ให้ทุก3 เดือนนะครับที่สำคัญคือน้ำและแดดนะครับที่จะทำให้สวนถาดเนี่ยสวยงามนะครับนี่ก็เป็นการจัดสวนถาดแบบจำลองทิวทัศน์ธรรมชาตินะครับส่วนหินต่างๆอะไรพวกนี้เราก็ลองวางดูนะครับตามความเหมาะสมนะครับบางครั้งวางมากไปก็จะทำให้ดูรกตานะครับก็อยู่ที่ความเหมาะสมนะครับอยู่ที่การออกแบบของแต่ละท่านนะครับว่าเราจะทำอย่างไรนะครับนี้ผมก็จะได้รูปทรงคร่าวๆแล้วนะครับผมจะสมมุติตรงนี้เป็นบริเวณลำธารนะฮะที่ผมเว้นช่องว่างเอาไว้แล้วนะครับแล้วก็ใช้หินสีขาวนวลนะครับมาเป็นตัวแทนของสายน้ำนะฮะหรือเป็นตัวแทนของทางเดินนะฮะเราอาจมีตุ๊กตาหินมีศาลานะครับผมก็จะใช้หินเป็นตัวดึงดูดสายตานะครับเหมือนน้ำไหลผ่านเข้ามานะฮะแล้วก็ถ้ามีมอสนะครับก็ใช้มอสแปะอีกนะฮะนี้วันนี้ความพร้อมของผมคือมอสไม่มีนะฮะถ้ามีมอสเขียวๆแปะก็จะได้ความเขียวชื้นชุ่มฉ่ำขึ้นมาอีกนะครับพันไม้พันอื่นก็อาจจะใช้ได้อีกนะครับเป็นต้นเล็กๆน้อยๆก็สามารถปลูกช่วยส่งเสริมของต้นให้มีลูกเล่นมากขึ้นก็ได้อีกนะครับอันนี้อยู่ที่จินตนาการของผู้สร้างนะครับอันนี้ก็เป็นตัวแทนของ
ธรรมชาติที่เราจำลองธรรมชาติเล็กๆนะครับให้มาอยู่ในบ้านหรือในสวนของเรานะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของการทำบอนไซนะครับนอกจากเรามีบอนไซเป็นต้นแล้วนะครับเราก็จัดเป็นสวนถาดสวนป่านะครับสวนก็จะได้ดูมีความหลากหลายนะฮะดูไม่น่าเบื่อนะฮะมีสวนถาดเล็กๆหรือขนาดใหญ่ไว้ในบ้านไว้ในสวนก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเพาะเลี้ยงต้นไม้นะครับซึ่งการทำบอนไซเนี่ยต้นบอนไซต้นเล็กๆนำมาประยุกต์มาจัดเป็นสวนถาดได้อีกนะครับอันนี้ก็เป็นสวนถาดแบบธรรมชาตินะครับที่วันนี้ผมได้มาทดลองทำดูนะครับการทำสวนถาดนะครับมันอยู่ที่จินตนาการของเรานะครับไม่จำเป็นต้องเป็นสวนถาดเรียนแบบธรรมชาติก็ได้นะครับหรือจะเป็นสวนถาดที่เราสามารถนำมาประยุกต์ได้หลายๆอย่างด้วยนะครับอยู่ที่จินตนาการของผู้สร้างนะครับก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่สนใจที่จะทำสวนถาดหรือลองทำเป็นงานอดิเรกทำเป็นของฝากของขวัญหรือทำขายนะครับอันนี้ก็ทำได้นะฮะเมื่อเรามีผลงานแล้วนะครับลองทำหลายๆอย่างหลายๆแบบดูนะครับในรูปทรงของธรรมชาติเองเราก็สามารถทำได้อีกหลากหลายรูปแบบนะครับที่ไม่จำเป็นต้องเป็นรูปแบบนี้นะฮะอาจจะเป็นรูปแบบอื่นมีต้นไม้อย่างเดียวมีอุปกรณ์อื่นๆมาเป็นองค์ประกอบร่วมนะครับหรือต้นไม้อาจจะใช้ที่หลากหลายกว่านี้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้อยู่ที่จินตนาการมันไม่มีขอบเขตนะครับเพียงแต่ว่าเราก็ยึดหลักของเราว่ามันต้องมีจุดเด่นหลักจุดเด่นรองนะครับการวางก็ให้มีสูงต่ำนะครับเราจะไม่ทำให้เป็นพื้นที่ราบเรียบนะครับแล้วก็หินเนี่ยมันจะดูเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับเมื่อนำมาเป็นองค์ประกอบกับต้นไม้เขาจะเข้ากันได้ดีนะฮะหรือเป็นซากไม้ตอไม้อะไรก็ใช้ได้เช่นกันนะครับอันนี้อยู่ที่เราจะมาประยุกต์ใช้ครับท้ายคลิปครับเปลี่ยนสระน้ำก็ไม่สามารถทำให้เราว่ายน้ำเป็นลงทะเลเราก็ว่ายน้ำไม่เป็นเปลี่ยนสถานที่ที่จะไปว่ายน้ำเราก็ยังว่ายน้ำไม่เป็นการที่ว่ายน้ำไม่เป็นเพราะตัวเราครับไม่ใช่เป็นที่สภาพแวดล้อมครับการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเราให้ใช้ชีวิตได้อยู่ที่ตัวเรานะครับไม่ใช่อยู่ที่สภาพแวดล้อมสภาพแวดล้อมเราเปลี่ยนได้บางส่วนไม่ใช่ทั้งหมดครับที่สำคัญที่สุดคือทัศนคติในการดำเนินชีวิตเปลี่ยนตัวเราสำคัญที่สุดครับสวัสดีครับ